สวัสดีค่ะกิฟเองนะคะวันนี้ก็จะมาสอนเกล้าตามคำเรียกร้องที่เพื่อนๆขอกันเข้ามานะแล้วก็เพลงที่กิฟเลือกมาในวันนี้นะคะก็จะเป็นเพลงที่ชื่อว่าลืมแทบไม่ไหวก่อนที่จะไปดูเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งมาเจอ channel ของกิฟเป็นครั้งแรกฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้กิฟกันด้วยนะที่สำคัญจะได้ไม่พลาดคลิปสอนกีตาร์ใหม่ๆจากกิฟกันด้วยนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กดแล้วนะคะก็ขอบคุณมากๆเลยนะขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะคะสำหรับแพทเทิร์นในวันนี้นะง่ายมากๆเลยนะคะเราจะทำการเปลี่ยนแค่สายเบสสายเดียวแต่แพทเทิร์นก็คือเล่นเหมือนเดิมทุกอย่างตัวเลขของสายที่เปลี่ยนจะอยู่ในวงเล็บเดี๋ยวกิ๊บจะขึ้นรูปให้ดูนะคะสำหรับคอร์ดแรกจะเป็นคอร์ด C สำหรับแพทเทิร์นจะเป็นสายเบส3 2 3 1เบสของคอร์ด C ก็จะเป็นสายที่5ที่อยู่ในวงเล็บนะคะเดี๋ยวเรามาลองทวนกันอีกทีนะ5 3 2 3โดยที่เราจะใช้นิ้วโป้งจับที่สายเบสส่วนชี้กลางนางเราจะเอาไว้ที่สายที่3สายที่2แล้วก็สายที่1แบบนี้นะคะเวลาเรานับเป็นตัวเลขเราจะนับเป็น1และ2และ3 4 1และ2และ3 4เพื่อนๆจะสังเกตว่าเลข4กิ๊บจะทดไว้ในใจเฉยๆนะคะต่อมาคอร์ด A minor คอร์ด A minor เราจะยังใช้เบสสายที่5เหมือนเดิมนะคะตามแพทเทิร์นเดิมเลยนะต่อมาคอร์ด F ในที่นี้เราจะจับเป็น F major 7แทนนะคะซึ่งมันอาจจะไม่ได้ตรงกับภาพในคอร์ดแต่ว่าเราสามารถใช้คอร์ดนี้แทนได้นะทีนี้สายเบสเราจะเปลี่ยนมาเล่นเป็นสายที่4ใช้นิ้วโป้งอยู่ที่สายเบสเหมือนเดิมต่อมาคอร์ด E minor คอร์ด E minor เราจะเปลี่ยนเบสเป็นสายที่6แล้วทีนี้ต่อมาคอร์ด D minorสายเบสเราจะย้ายมาที่สายที่4นะต่อมาคอร์ด G เบสจะอยู่ที่สายที่6นะคะโดยที่แพทเทิร์นที่เราเพิ่งเล่นไปนะคะจะมีค่าเท่ากับ1ห้องนะเดี๋ยวเรามาลองเล่นคอร์ดเปล่าๆโดยที่ไม่มีคำร้องด้วยกันนะ3 4เป็นคอร์ดพอมาใส่คำร้องนะคะคำร้องมันก็จะมาตรงประมาณคำว่าทรมานนะคะเดี๋ยวเรามาลองเล่นพร้อมๆกันดูนะมันจะประมาณนี้ยังทรมานกับการที่ลืมเธอไม่ไหวเจ็บช้ำจึงตายก็เพราะว่าเธอไม่ใช่ฉันไงก็ที่กอดฉันไม่อยากจะร้องไห้มากกว่านั้นแค่หยุดน้ำตาไว้ไม่ไหวก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆโอ้โหเพลงเศร้าเชียเอามาเล่นเกลานี้ก็ยิ่งเศร้าเข้าไปใหญ่เลยนะคะยังไงก็ดูจบแล้วอยากให้กิ๊บสอนเพลงอะไรเพิ่มเติมอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะน้ำไม่เข้าใจตรงไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาถามกันได้นะคะยังไงก็ไปพบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ